เดี๋ยวเรามาบอกกติกากันก่อนว่าห้ามกินอะไรห้ามกินน้ำค่ะ แล้วก็ไอติมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเคยขึ้นเนี่ยขึ้นมาบรรยายเป็นไงบ้างคะสายยาว รสชาติเผ็ดนะคะ เผ็ดเหรอคะเผ็ดมากไหมคะ ใครขโมยกินมาม่าลุงมันน่ะ เผ็ดมากไหมคะ เผ็ดนะเนี่ยลุง ห้า ว่าม มัน กิน เผ็ด น้ำห้ามกินไอติมห้ามกินน้ำห้ามกินไอติม ลุงว่ามันเผ็ดอยู่นะกินได้เหรอ กินได้ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเคยกินกับลุงพร เหรอลุงว่ามันเผ็ดอยู่นะ แล้วก็กับพี่ปลาทองกับลุงมาม่า อืม มันเผ็ดมาก เสียงเราอร่อยน่าดูเลย มันเป็นยังไงบ้างลูกรสชาติ สปาเกตตี้ดีๆนี่แหละ อืม รสชาติเผ็ดอย่างเดียวค่ะ เผ็ดอย่างเดียวเลยเหรอคะอืม เก่งมันฉลาด เผ็ดอย่างเดียวเลยเหรอคะโอ้โห เก่งฉลาดรู้มากแต่ยาดิวนะ มันเป็นยังไงบ้างคะไหวไหมคะ โอ้โหกินได้เยอะเลยเบาๆเดี๋ยวติดคอ โอ้โหเป็นไงบ้างลูกไหวไหมคะไหวไหมสู้ตาย กินเก่งเลยไอ้อ้วนไอ้อ้วนกินดีๆ